มปิ้งชาแนลวันนี้เราก็จะไม่มีอะไรมากครับนั้นแคมก็จะมาซ้อมเล่นจักรยานนะครับนี่มีขาน้อยแล้วครับแล้วแคมก็เล่นเก่งแล้วครับนี่ดูนี่ครับนี่ครับอีกครั้งหนึ่งก็มีครับนี่ครับดูครับวันนี้น้องแคมก็จะมาซ้อมกันเลยนะครับ ถ้าอยากซ้อมแล้วก็ไปชมกันเลยก็ก่อนแรกน้องแคมต้องขึ้นก่อนนะครับ